นดูพี่สายจังเลยค่ะโดนคุณแม่ชมดุไป1 กลุ่มค่ะมีความน่ารักของคุณแม่ชมกับลูกๆทั้ง3มาช่วยฮิวใจทุกคนนะคะทุกคนค่ะเป็นบรรยากาศการถ่ายงานค่ะซึ่งคุณแม่ชมคนสวยนะคะนำทีมเด็กๆค่ะพี่สายฟ้าพายุนะคะถ่ายงานค่ะในส่วนงานชิ้นนี้นะคะจะเกี่ยวกับอะไรนะเดี๋ยวเราก็ต้องรอดูเฉลยจากคุณแม่ชมเองนะคะทุกคนค่ะรับรองว่าน่ารักสุดๆอย่างแน่นอนค่ะ